เนื่องจากมีคนพูดถึงกุหลาบนะคะก็เลยจะมาพูดถึงการไม่ได้5 4 3 2เอาจริงคือวันนี้จะมาป้ายยากุหลาบทำไมถึงเริ่มมาสนใจกุหลาบตัดดอกยังไงรดน้ำตอนไหนเราเป็นอะ คุณว่าวันนี้เราจะอัดกันเสร็จไหม เราไม่ต้องอัดแล้วแม้ เนื่องจาก EP ที่แล้วเนี่ยนะคะมันมีคนถามเราเรื่องกุหลาบค่อนข้างเยอะวันนี้ก็เลยจะมาพูดแบบเจาะลึกเรื่องกุหลาบแค่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นคำเตือนบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่เราพูดไปอ่ะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะเพราะว่าเราก็เป็นผู้เรียนรู้อยู่เช่นกันอาจจะมีเรื่องที่ถูกหรือเรื่องที่ผิดก็เป็นคอมมูนิตี้ได้นะคะคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยถ้ามีใครรู้อะไรเกี่ยวกับhelp ถ้ามีใครรู้อะไรเกี่ยวกับกุหลาบก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้เราเห็นเต้ยใส่เสื้อผ้าหลายชุดมากไม่ต้องตกใจนะคะไม่ได้ถ่ายวันเดียวกันเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พยายามถ่ายหลายครั้งมากๆแล้วด้วยความที่ตัวเองกลัวว่าแบบเดี๋ยวพูดข้อมูลไม่ถูกก็เลยแบบถ่ายใหม่ก็ดูไปอ่ะเปลี่ยนหลายชุดดีสวยมีคำถามไหมปีที่แล้ว2560นี่ปีอะไร2564โอเคปี2563นะคะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดใหม่ๆเต้ยเพิ่งไปซื้อตึกหนึ่งมาทำออฟฟิศของตัวเองนะคะข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่เหลือให้ปลูกต้นไม้ค่ะก็เลยไปเดินซื้อต้นไม้ก็ดันไปเจอกุหลาบแก๊งหนึ่งเรียงอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเขาบานอ่ะมันมีเสน่ห์มากแล้วมันก็สวยมากยังไม่รู้เลยนะว่าจะต้องเลี้ยงเขายังไงทำไปโดยความรู้สึกล้วนๆก็ขึ้นไปรดน้ำเขาทุกวันดูแลเขาทุกวันมันก็เลยเหมือนแบบเริ่มอินอะแล้วพอเลี้ยงไปเราตัดดอกไปรอบนึงเขางอกใหม่จากตอนแรกที่คิดว่ากุหลาบมันเลี้ยงยากมากกุหลาบเลี้ยงในกรุงเทพไม่ได้แน่ๆแล้วมันเลี้ยงได้เราก็เลยแบบหุ้ยดีใจก็เลยเริ่มเปิดศึกษามาเรื่อยๆค่ะแต่คนที่ซื้อกุหลาบมาเลี้ยงมันมีดอกติดมาด้วยใช่ไหมแล้วพอดอกมันบานเนี่ยจะดีใจว่าเฮ้ยฉันเลี้ยงได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะอันนี้คือการที่คุณดีใจเร็วเกินไปคือสำหรับเต้ยจะวัดว่าตัวเองเลี้ยงกุหลาบรอดไม่รอดมันจะต้องเป็นแบบล็อตที่3ล็อตที่4ไปก่อนอะแล้วถ้ามันขึ้นต่อออกดอกใหม่แบบเนี้ยค่อยให้เครดิตตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อดอกกุหลาบมาแล้วมันออกดอกครั้งแรกที่เป็นดอกติดมาจากที่ร้านอย่านับนะจ๊ะเราควรวิ่งลงไปดีปะอยากกินไอติมอะอันเนี้ยแล้วแต่คนเลยสำหรับเต้ยลองทั้ง2แบบเลยมีทั้งปลูกที่ดินแล้วก็ปลูกในกระถางคือจริงๆเราอยากปลูกกุหลาบมากแต่ว่าเราไม่มีที่ใช่ไหมข้างล่างมันก็มีที่ส่วนหนึ่งให้เราปลูกเราก็ปลูกได้เท่านั้นแต่เราอยากปลูกอีกเราก็เลยซื้อเป็นกระถางมาวางไว้ที่ระเบียงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันเวิร์กทั้ง2แบบเลยแต่ว่าถามว่านี่ชอบอะไรมากกว่านี่ชอบปลูกในกระถางมากกว่าพอรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรต่างๆได้ดีกว่าแต่ถ้ามีที่กว้างๆมีสวนเป็นของตัวเองก็อยากเอาลงดินนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆต้นไม้การที่เขาอยู่ในดินอยู่ในพื้นแผ่นดินเขาคงแบบแฮปปี้มากตอนที่ไปศึกษามามันก็มีหลายวิธีมากเลยนะคะแต่ว่าที่คิดว่ามันเหมาะกับสภาพอากาศที่บ้านเต้ยนะคะแล้วก็หลายๆปัจจัยเนาะสำหรับเรารดตอนเช้าทุกวันค่ะแค่วันละครั้งเดียวเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่ามันชื้นเกินไปอาจจะเป็นเชื้อราได้หรือถ้ารดกลางคืนน้ำมันค้างอยู่ที่ใบก็อาจจะเป็นเชื้อราได้เหมือนกันค่ะเมื่อก่อนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเราตัดดอกแบบมั่วๆคือตัดไม่เป็นใช่ไหมพอเวลาเขาขึ้นมาเราก็ดันไปตัดเขาเหมือนกุหลาบสมัยช่วงวาเลนไทน์ตอนเด็กๆเขาจะยาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตัดเขาซะแบบสั้นเลยเกือบจะถึงตอข้างล่างแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเราไม่ได้ต้องตัดขนาดนั้นมันจะต้องดูด้วยว่ากุหลาบแต่ละชนิดเขาเป็นกุหลาบอะไรกุหลาบบางพันธุ์อาจจะเป็นกุหลาบตัดดอกก็คือเขาจะมีก้านที่ตรงและยาวขึ้นไปอันเนี้ยเราสามารถตัดให้มันยาวได้แต่ว่ามันก็จะมีกุหลาบบางประเภทที่เป็นกุหลาบเลื้อยหรือเป็นกุหลาบที่ออกดอกเป็นพวงหรืออะไรแบบนี้นะคะอุปกรณ์ก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะคะเต้ยใช้ของยี่ห้อชื่อ Gardena แล้วก็มี
สเปรย์แอลกอฮอล์เนาะเวลาที่เราจะตัดใช่ไหมคะดูกิ่งเนาะตรงที่เขาแบบสมบูรณ์อะแบบที่เขาเป็นก้านใหญ่หน่อยเราอย่าไปตัดตรงปลายที่มันเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเขาขึ้นมาใหม่อะมันจะเล็กอะเพราะฉะนั้นเราต้องดูก้านที่มันค่อนข้างสมบูรณ์นะคะเวลาที่จะตัดอะก็คือตัดเหนือใบนะคะจิ้งจกทักเฉยตรงเนี้ยมันจะมีตาอยู่แล้วเวลาเขาขึ้นใหม่อ่ะเขาก็จะขึ้นมาที่ตาตรงนี้นะคะคือลองสังเกตถ้าสมมติว่าใบอ่ะมันมาทางนี้กิ่งใหม่ที่มันงอกอ่ะมันก็จะงอกไปทางนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดอ่ะให้เราตัดเลยขึ้นมาสักประมาณ1เซนถ้าสมมติว่าตาเขาอยู่ฝั่งนี้อ่ะเราอย่าตัดเฉียงลงทางนี้เพราะว่าพอมันเฉียงลงปุ๊บอ่ะเวลาน้ำไหลมันจะไหลลงตาซึ่งมันอาจจะเป็นน้ำขังได้เพราะฉะนั้นเราต้องตัดเฉียงมาทางนี้ให้เวลาน้ำมาน้ำมันจะไหลออกไปทางอื่นแล้วก็จะไม่ขังที่ตานะคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพลี้ยลงหนักมากเราก็เลยได้รับคำแนะนำมาจากคุณภูสิทธิ์ว่าให้ลิดใบกุหลาบออกหมดต้นเลยแล้วก็พ่นยาเพราะว่าพวกไข่ของแมลงพวกเนี้ยมันก็จะไปเกาะอยู่ตามซอกดอกซอกใบบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็รีสตาร์ทใหม่ก็คือลิดใบกุหลาบออกหมดเลยปรากฏว่าเขาขึ้นมาแล้วสวยมากๆเลยอ่ะต้นดูแบบสมบูรณ์มากใบเบยอะไรก็คือไม่หงิกไม่งอทุกอย่างเราก็เลยแบบเฮ้ยวิธีนี้มันก็เวิร์กนะแต่ว่าพอเราไปศึกษาเพิ่มอ่ะถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆมันจะไม่ดีกับต้นกุหลาบเลยเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานในการที่จะแตกกิ่งแตกใบเยอะมากเวลาเราทำแบบนี้อะไรเงี้ยก่อนที่จะไปพูดเรื่องยาต้องพูดเรื่องศัตรูพืชก่อนค่ะศัตรูของกุหลาบตัวฉกาจเลยก็คือเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยหอยที่เต้ยเจอบ่อยๆเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยากมากเลยค่ะไม่ว่าเราจะพ่นยาแล้วให้เขาไปเขาก็จะกลับมาอยู่ดีอะไรเงี้ยตอนนี้สิ่งที่รู้สึกว่ามันเวิร์กที่สุดก็น่าจะเป็น Excel ค่ะไปเถอะไม่อยากฆ่าเขาเลยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำวิธีกำจัดเพลี้ยมาเยอะมากนะคะในคอมเมนต์ของ EP ที่แล้วอันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เอาแมลงเต่าทองมาปล่อยใช่ปะเราเคยพยายามแล้วเราเซิร์ชเน็ตหาว่ามีที่ไหนขายแมลงเต่าทองบ้างแต่เราก็ไม่ได้เขามาเคยมีขายแมลงเต่าทองบ้างไหมคะกาแฟมาฉีดเราเคยลองแล้วอะ ไม่ได้Excel เคยใช้แล้วอันเนี้ยเกิดผลดีที่สุดในการลองพ่นยามาแต่ว่ายังไม่เคยลองโปรเคลมเดี๋ยวจะลองดูนะคะวันนั้นเราพบเจอต้นตอของการที่บ้านเรามีเพลี้ยเยอะแล้วคือต้นชงโคฮอลแลนด์ที่เราปลูกไว้หลังบ้านคือวันนั้นฝนมันตกหนักใช่ปะต้นชงโคล้มก็เลยแบบเกณฑ์คนมาช่วยกันแบบดึงต้นขึ้นแล้วก็ตัดใบทิ้งทันทีที่ดึงต้นขึ้นเท่านั้นแหละเพลี้ยแป้งแบบบินมาแบบเยอะมากเหมือนหิมะตกเขาคงมีความสุขมากเหมือนเป็นแบบบ้านใหญ่พอเป็นบ้านใหญ่ปุ๊บกลางวันก็คือบินมาไอติมบัวมาอีกแล้วจะมาทุกวันเลยเหรอ บิวเวอรียังไม่เคยเดี๋ยวจะลองนะลองให้มันหมดทุกอย่างโอ้ภาษาอังกฤษก็มาเอากระเทียมผสมกับน้ำยาล้างจานแล้วก็พ่นเดี๋ยวจะลองนะคะเราก็ยังเป็นคนที่กำลังหาข้อมูลไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าลองทำแล้วเวิร์กก็คือกาบกาแฟอันเนี้ยยกความดีความชอบให้คุณสิริพรนะคะก็คือแม่ของข้าพเจ้าเองพอดีน้องอีกทำกาแฟเนาะชื่อว่า X Cup นะคะทำอร่อยมากอันนี้ออกนอกเรื่องพอเขาทำกาแฟเขาก็จะมีกากกาแฟที่เขาทำเสร็จแล้วแม่ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่ากุหลาบหรือไม้ดอกเนี่ยจะชอบก็เลยเอากากกาแฟที่น้องอีกทำยีให้แบบเขาอยู่ในถาดเนาะแล้วก็เอาไปตากแห้งพอเขาเริ่มแห้งปุ๊บเราก็เอากากกาแฟอันนั้นมาโรยที่โคนต้นกุหลาบของเราสิ่งที่พบก็คือเขาแตกยอดใหม่แล้วกุหลาบที่ออกมาในล็อตนั้นสีก็สดก็เลยแบบเฮ้ยกากกาแฟดีมากเลยแต่พอรู้ว่ากากกาแฟดีก็เลยโรยกากกาแฟบ่อยมากจนแบบลืมคิดไปว่าการที่เรากินอาหารเดิมซ้ำๆบางทีเราก็ขาดสารอาหารได้เนาะปรับใหม่กากกาแฟเนี่ยโรยบ้างเป็นครั้งคราวนะคะก็ต้องสลับกับปุ๋ยตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันส่วนต่อไปก็คือปุ๋ยต่างๆอันนี้เขาบอกว่าให้ผสมน้ำแล้วก็รดได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อดอกแล้วก็บำรุงต้นแล้วก็จะมี Epsom salt
ใช้ผสมกัน อันเนี้ยจะห้ามใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดินเค็มเกินไปก็จะไม่ดี อันนี้เพื่อการแตกกิ่งกระโดงนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งเป็น 1500 และอันนี้คือล่าสุดที่เพิ่งได้รับมาค่ะ เป็นเขาเรียกว่าน้ำสับปะรด อันเนี้ยเป็นแบบสารที่ให้อาหารกุหลาบทางใบ ลองใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเขาแตกยอดอ่อนได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปหามาใช้ดูนะคะ เราซื้อกุหลาบมาจากไร่ที่ชื่อว่าสุพีการ์เด้นค่ะ มีจากมิสซิสพอตแล้วก็จิระโรสประมาณนี้3ที่นี้ เราขอป้ายยาหนังสือเล่มนี้ นี่ เล่มนี้เป็นของคุณลุงพจนานาควัชระนะคะ คุณลุงเขาเลี้ยงกุหลาบมานานหลายสิบปีมากๆแล้วอะคุณลุงเขาจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่าง เช่น ต้นกำเนิดกุหลาบมาจากอะไร กุหลาบมีกี่ทรง เป็นทรงแบบไหนบ้าง ดินที่ใช้เป็นดินอะไร ตัดกิ่งแบบไหน รดน้ำตอนไหน ปุ๋ยอะไร อยู่ในเล่มนี้หมดเลย แล้วนอกจากหนังสือเราได้ไปดูที่ไหนเพิ่มอีกปะ YouTube คุณ YouTube เป็นสิ่งที่ดีมากๆ YouTube ของคนบ้ากุหลาบ อันเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆนะคะ หนูก็เรียนรู้วิธีการต่างๆมาจากพี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าแม่แหม่ม คนนี้ก็จะปลูกกุหลาบเก่งมากๆ สวยมากๆ แล้วก็หาข้อมูลจากการถามไร่กุหลาบ หรืออะไรอย่างนี้บ้าง ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือความรู้แบบระดับ beginner แบบนะคะ ก็คือใหม่มากๆ แล้วก็เพิ่งเข้าวงการมาได้แบบไม่นานมาก เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความรู้ได้ไม่ลึกขนาดนั้นนะคะ แม่ช่วยฝากรายการเต้ยให้หน่อยค่ะ มาอีกแล้ว ช่วยทำอะไรคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด กดกระดิ่ง เย้